ยนไซส์สวยๆครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมปลาเนนครับไซส์โลครับเข้าจนได้ครับเดี๋ยวนะครับนี่ครับท่านผู้ชมไซส์โลครับไซส์สวยครับเข้าจนได้ครับโอเคครับคืนนี้ลุ้นต่อครับที่อ่างหนองปลาไหลนะครับคืนนี้ครับท่านผู้ชมนี่ก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนได้แล้วครับตั้งแต่หัวค่ำมายันเที่ยงคืนได้ปลานิล3 หางครับนอกนั้นจะเป็นปลาตะเพียนซะส่วนใหญ่ครับเห็นไหมครับข้างในนู้นเขากำลังเก็บของกำลังจะกลับเหลือผมคนเดียวคาดว่าคืนนี้น่าจะต้องนอนค้างที่นี่สัก1 คืนครับ
ดูช่วงเช้าอาจจะตกช่วงเช้าสัก8 โมงถึงจะได้กลับครับเปิดพรุ่งนี้มีงานครับโอเคครับวันนี้ก็ได้ปลาเข้าพอใช้ได้อยู่ครับลุ้นต่อครับยันเช้าดูซิว่าเราจะมีผลงานเพิ่มเติมอีกยังไงครับเดี๋ยวเช้าค่อยสรุปทีเดียวครับโอเคครับลุยครับหมายที่ตกอยู่นี้ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนตกครับเขาจะไปรวมอยู่ด้านในซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่าตรงนี้เรียกว่าปลาไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยได้ปลากันแต่ว่าผมก็เลยเห็นมันว่างๆก็เลยลองดูก็ได้ปลาเข้าพอสมควรอยู่แต่ปลาตะเพียนค่อนข้างจะเยอะครับเดี๋ยวเช้าค่อยดูต่อครับว่ามีปลาตะเพียนมากน้อยขนาดไหนครับโอเคครับปลาตะเพียนครับท่านผู้ชมตะเพียนไซส์ใหญ่ครับนี่ครับเด็กแว้นสายแว้นครับนี่เลยครับครับนี่ก็เวลาประมาณตี 4กว่าเกือบตี 5แล้วครับปลายังเข้าเรื่อยๆนะครับยังพอได้วัดเรื่อยๆครับช่วงตั้งแต่เที่ยงคืนลงมานี้จะมีแต่ปลานิลนะครับเข้าก็ส่วนใหญ่แต่ก็ไม่หนามากพอได้วัดเรื่อยๆครับตี 5กว่าก็คงต้องกลับแล้วครับวันนี้ไม่ไหวแล้วตั้งแต่หัวค่ำไม่ได้หยุดเลยครับ
เข้าเรื่อยๆนะครับแสงสว่างไม่มีไฟแบตหมดแล้วครับนี่ครับยังเข้าเรื่อยๆนะครับไซส์6-7 ขีดครับโอเคครับแบตโทรศัพท์ก็ใกล้จะหมดแล้วครับแบตโทรศัพท์ก็จะหมดแล้วครับขอต้องปิดคลิปไว้นี้เหลียวไว้ตอนสรุปตอนเลิกอีกทีนะครับโอเคครับมีกินต่ออีกแล้วครับกินหมิ่นไปหน่อยครับวัดแรงเลยหลุดเลยครับสรุปผลงานคืนนี้นะครับประมาณนี้เลยครับปลานิล10 กว่าหางครับส่วนนั้นก็เป็นปลาตะเพียนนะครับอาจจะดูเลอะเทอะหน่อยครับพื้นที่จำกัดครับโอเคครับสรุปทริปนี้ได้ประมาณนี้ครับก็เยอะพอครับคืนนี้ได้ประมาณนี้ครับในคืนที่เงียบเหงาหน้าอื่นไม่มีเข้าอยู่ช่องเดียวครับ